สวัสดีค่ะเพื่อนๆวันนี้นะคะเราจะมารีวิวเราจะมาทำเป็น5อันดับสกูชี่ที่เหมาะกับเพื่อนนะคะ ก็ไปดูกันเลยค่ะอย่างแรกนะคะก็คือสกูชี่ที่เหมือนนิสัยของเพื่อนค่ะ ก็เราได้เลือกมาเป็นตัวนี้นะเป็นแบร์ไดโซก็ออกจะซนๆหน่อยนะคะเราจะบอกใต้คลิปนะคะว่าใครก็เพื่อนๆเราก็น่าจะรู้แล้วนะว่าใครต่อไปนะคะเป็นสีสกูชี่ที่เพื่อนชอบนะคะเพื่อนเรานะคะชอบสีชมพูนะคะก็จะเลือกมาเป็นตัวนี้เลยเป็นบันหน้าหมูค่ะอันนี้ซื้อมาจากร้านเซียช็อปนะเดี๋ยวเราจะลงคลิปแกะพัสดุนะคะแต่คลิปอาจจะไม่ค่อยดีนะว่าถ่ายโทรศัพท์ย่าเราต่อไปเป็นสกูชี่ที่เพื่อนไม่ชอบนะคะก็น่าจะเป็นตัวไหนดีนะก็น่าจะเป็นแยมโรนะคะนี่เป็น Hello Kitty โรค่ะก็น่าจะไม่ชอบนะเพราะว่าไม่เคยเห็นมันกินนะคะต่อไปนะคะเป็นอันสุดท้ายนะคะก็คือชื่อตุ๊กตาที่เพื่อนชอบค่ะก็คือถ้าเราบอกเนี่ยใครๆก็รู้นะว่าคือใครนั่นก็คือโดราเอมอนค่ะก็โดราเอล่าก็เพื่อนที่เราได้เล่นในวันนี้นะคะที่อยู่ในที่เราเล่นกันนะก็คือเค้กค่ะหรือว่าเด็กหญิงวิภาดาปิ่นตาแก้วนะคะที่อยู่ห้องเรานะคะก็ท้าต่อแบบนี้นะคะช่องเต็มซีนีวงปานแล้วก็ช่องลูกหยีรีวิวค่ะเป็นช่องเพื่อนเราเองนะก็อย่าลืมไปกด subscribe แล้วก็กดไลค์ให้ช่องเราด้วยนะคะไม่รู้นะคะว่าจะรับคำท้าหรือเปล่าแต่รับด้วยเนาะสำหรับคลิปนี้นะคะลาไปก่อนบ๊ายบาย